เห็นผาทางครับน้ำมาเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องมันไม่เท่ามันอยู่เอายกมือหันครับบ่เอา1 2 1 2ลงพี่น้องปลาซิวบ่เดี๋ยวเมื่อเอาโม่ใส่ก่อนครับ